สวัสดีครับทุกคน Today we are going to learn another important Thai verb ต้องต้องต้อง is another commonly used auxiliary verb in Thai that you really need to know because it has many different uses ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับต้อง is a verb. More specifically, it's an auxiliary verb in many contexts. It's used to express necessity, give or ask for advice, and express obligation. Compared to English, ต้อง works like must or have to. The sentence structure is also the same in both Thai and English. As an auxiliary verb, ต้อง is followed by a main verb. I'll give you some example sentences that Thai people commonly use, so you can remember them and start using them right away. ผมต้องไปแล้วนะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ ผมต้องไปแล้วนะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ ผมต้องไปแล้วนะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ กลับก่อนนะ ฉันต้องไปทำธุระ กลับก่อนนะ ฉันต้องไปทำธุระ กลับก่อนนะ ฉันต้องไปทำธุระ นอนก่อนนะ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า นอนก่อนนะ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า นอนก่อนนะ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า วันนี้ต้องทำงานบ้านคงออกไปด้วยไม่ได้ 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 ผมจะไปเยาวราชต้องนั่ง BTS หรือ MRT ครับ ผมจะไปเยาวราชต้องนั่ง BTS หรือ MRT ครับ ผมจะไปเยาวราชต้องนั่ง BTS หรือ MRT ครับ เธอต้องรีบมานะ รถไฟกำลังจะออกแล้ว เธอต้องรีบมานะ รถไฟกำลังจะออกแล้ว เธอต้องรีบมานะ รถไฟกำลังจะออกแล้ว ผมอยากเข้าไปข้างในต้องซื้อตั๋วไหมครับ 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 ยกของไหวไหมต้องให้ไปช่วยเปล่ายกของไหวไหมต้องให้ไปช่วยเปล่ายกของไหวไหมต้องให้ไปช่วยเปล่าคุณต้องใจเย็นๆนะอย่ารีบด่วนตัดสินใจคุณต้องใจเย็นๆนะอย่ารีบด่วนตัดสินใจคุณต้องใจเย็นๆนะอย่ารีบด่วนตัดสินใจเธอต้องฝึกซ้อมให้มากกว่านี้ถ้าอยากชนะการแข่งเธอต้องฝึกซ้อมให้มากกว่านี้ถ้าอยากชนะการแข่งเธอต้องฝึกซ้อมให้มากกว่านี้ถ้าอยากชนะการแข่งของนี้ต้องใช้อยู่ไหมถ้าไม่ใช้จะได้เอาไปบริจาคของนี้ต้องใช้อยู่ไหมถ้าไม่ใช้จะได้เอาไปบริจาคของนี้ต้องใช้อยู่ไหมถ้าไม่ใช้จะได้เอาไปบริจาคถ้าจะเลี้ยงปลาวันหนึ่งต้องให้อาหารบ่อยไหมถ้าจะเลี้ยงปลาวันหนึ่งต้องให้อาหารบ่อยไหมถ้าจะเลี้ยงปลาวันหนึ่งต้องให้อาหารบ่อยไหมอาการป่วยของคุณยังไม่ดีขึ้นคุณต้องทานยาให้ตรงเวลานะคะอาการป่วยของคุณยังไม่ดีขึ้นคุณต้องทานยาให้ตรงเวลานะคะอาการป่วยของคุณยังไม่ดีขึ้นคุณต้องทานยาให้ตรงเวลานะคะ
I hope these examples have helped you better understand the meaning and different contexts of tongue. If you enjoyed this video, please don't forget to give it a thumbs up and share it with your friends. I'll see you again in the next video. Goodbye for now. แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ